นี่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ภูเก็ตดีฟซีนะครับนี่ครับมาดูครับถึงว่าเรือจะเทียบท่านะครับแต่นี่ครับเครื่องยนต์นะครับก็จะต้องถูกสตาร์ทไว้1เครื่องนะครับอย่างน้อยนะครับเพื่อจะระบบไฟแล้วก็ระบบปรับอากาศนะครับให้กับห้องพักนะครับให้กับระบบการทำงานนะครับทั้งลำนะครับนี่ครับลำนี้มาจากสิงคโปร์นะครับชื่อว่า Genting Dream นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ท้ายเรือนะครับเดี๋ยวกำลังจะเข้าไปครับหัวเรือก็อยู่ทางโน้นนะครับ